front of your house may be more relevant to your interest right now than people dying in Africa นะฮะเขาก็จะพูดถึงไอ้การตัดสินใจหรือว่าความรู้สึกหรือว่าการให้ความสำคัญเนี่ยว่าในสัจธรรมเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเรามีการเวทน้ำหนักกับสิ่งต่างๆตลอดเวลาแน่นอนในสามัญสำนึกของคนปกติเนี่ยถ้าต้องเทียบกันชีวิตมนุษย์ก็มีความสำคัญกว่าชีวิตของกระรอกนะฮะแต่ว่าพอไอ้ information ที่เราเห็นอยู่ต่อหน้ากระรอกกำลังสมมุติโดนรถชนหรืออะไรอย่างนั้นเนี่ยอยู่ต่อหน้าเราก็จะรู้สึกมีผลกระทบต่อจิตใจแล้วก็จะมีผลกระทบต่อการตัดสินใจของเรามากกว่าไอ้ข้อมูลอื่นๆที่มันอยู่ไกลตัวนะฮะด้วยเหตุนี้เนี่ยอย่างที่เมื่อวานเล่าให้ฟังว่าเวลาเราดำเนินงานทางด้านของ Public Health เนี่ยในช่วงแรกๆซึ่งปัญหามันมีทุกด้านไปหมดเลยไม่ว่าเราจะเห็นปัญหาอะไรแล้วหยิบอะไรมาทำเนี่ยมันมีผล significant ต่อการแก้ไขปัญหาเยอะแต่เมื่อเราดำเนินการต่อเนื่องมาสักระยะหนึ่งสภาพแวดล้อมมันดีขึ้นแล้วนะฮะถึงตอนนั้นมันก็มีจุดดีเยอะไปหมดแล้วเหมือนผมยกตัวอย่างว่าเหมือนเราทำความสะอาดบ้านเราไปซื้อบ้านใหม่ซึ่งเขาไม่มีคนอยู่มา10 ปีเนี่ยเราไปกวาดตรงไหนมันสะอาดขึ้นหมดเลยนะฮะแต่ทีนี้พอมันเริ่มสะอาดขึ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอการมาเลือกทำหรือไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็เริ่มมีความสำคัญสมมุติว่าโต๊ะที่เขาเช็ดไว้เรียบร้อยแล้วเรามาเช็ดซ้ำอีกซ้ำไปซ้ำมามันก็สะอาดขึ้นไม่เท่าไหร่เทียบกับว่าไอ้หยักใยที่อยู่บนซอกตรงนู้นเราไปเก็บตรงนั้นดีกว่านะฮะเหมือนกับสภาพ Public Health พอเรามาอยู่ในรุ่นของเราเนี่ยอะไรต่างๆมันเริ่มดีขึ้นทีนี้พอเรามาเลือกทำหรือไม่ทำอะไรเนี่ยบางครั้งเราก็ทำงานเหมือนเราเช็ดโต๊ะซ้ำๆอยู่ตรงนั้นมันก็ได้งานแต่ว่า Impact ที่จะเกิดต่อผลรวมเนี่ยมันก็เริ่มไม่ค่อยเยอะละด้วยเหตุนี้ในยุคของเราเนี่ยเราจึงต้องค่อยๆสอนในเรื่องของการใช้ข้อมูลมาเพื่อช่วยในการตัดสินใจนะฮะเสร็จแล้วอย่าลืมไอ้คำพูดของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเอาไว้ว่าบางทีข้อมูลอะไรต่างๆที่เราเห็นบางอย่างเนี่ยมันก็มีผลต่อความรู้สึกเราเยอะแล้วมีผลตามมาต่อการตัดสินใจนะฮะทุกครั้งที่เราตัดสินใจอะไรที่มันสำคัญเราต้องถอยมาสัก9-1แล้วก็มองภาพรวมแล้วก็ค่อยคิดอยู่นะฮะไอตัวระดับของการดำเนินการเนี่ยในช่วงแรกๆที่มันไม่มีใครทำอะไรเลยเนี่ยซึ่งเราถือว่าเป็นวิกฤตการณ์นะฮะการดำเนินการอะไรก็ตามที่เป็น disaster relief นะฮะมันก็ได้ประโยชน์หมดเลยนะฮะทีนี้พอสเตจที่2ในการดำเนินการทางด้านสาธารณสุขเนี่ยเขาก็จะคำนึงถึงในเรื่องของ primary health care หมายความว่าประชาชนดูแลตัวเองอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนที่เราเข้าไปซัพพอร์ตเพิ่มเติมก็เพิ่มเติมต่อไปจากนั้นนะฮะเสร็จแล้วในสเตจที่3ก็เป็นเรื่องของ health system management เราเริ่ม develop ให้มันมี system ต่อกันมาทีนี้พอบ้านเราก็จะเริ่มจากสเตจที่3คือเรามี system พอประมาณแล้วนะฮะแล้วเราก็จะต้องเห็นว่าไอ้โรคต่างๆพวกโรคที่เป็น infection โรคอะไรมันจะเริ่มเอาอยู่น้อยลงโรคอะไรต่างๆที่จัดการง่ายๆเช่นคัตเตอร์แลกมันเริ่มอยู่มือละเราก็จะต้องมาถึงยุคที่เป็นNCD control โรคพวกเบาหวานโรคที่จะต้องเป็น chronic management glaucoma ก็จะตามมาซึ่งมันเป็นเรื่องยากนะฮะแล้ว resource ที่เราใช้เนี่ยมันก็จะเริ่มใช้มากขึ้นเราก็จะมี resource ที่ติดไปกับงานประจำเยอะมากแล้วอะไรที่เราจะมาทำงานใหม่เราก็หาทรัพยากรได้น้อยด้วยเหตุนี้เราจึงต้องมีวิธีคิดในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรมีวิธีคิดในการประเมินสถานการณ์นะฮะในทางสาธารณสุขเนี่ยภาพใหญ่ที่เขาใช้จัดสรรทรัพยากรนั้นเนี่ยเขาก็ดูเรื่องสำคัญเลยก็คือเราอยากจะให้ประชาชนมีสุขภาพนะฮะเพราะฉะนั้นขั้นแรกทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนอย่าตายเร็วนะฮะเขาก็ดูเรื่อง mortality เป็นเรื่องหลักนะฮะเสร็จแล้วในการพิจารณาเรื่องพวกนี้มันก็เริ่มมาตั้งแต่สัก 20-30 ปีแล้วนะฮะก็มีแนวคิดว่าจะเอาอะไรที่เป็นตัววัดอะไรต่างๆนะฮะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็บอกเรื่องตาสำคัญนะคนมองไม่เห็นชีวิตมันแย่นะหมอ ENT อยู่ข้างเราก็บอกว่าเรื่องหูก็สำคัญ
นะฮะหมอจิตเวชก็บอกจิตใจสำคัญยิ่งกว่าร่างกายแล้วทุกคนมันสำคัญหมดไม่รู้เราจะวัดยังไงนะฮะทีนี้ในปี 1993 เนี่ยธนาคารโลกซึ่งเป็นตัวช่วยในเรื่องของการกระตุ้นพัฒนาการประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็เริ่มซัพพอร์ตในแนวคิดเรื่องของการวัดสิ่งที่เรียกว่า burden of disease หรือภาษาไทยเห็นชอบใช้ว่าภาระโรคนะเสร็จแล้วองค์การอนามัยโลกก็รับลูกด้วยก็ publish ในเรื่องของWorld Health Report ก็มีเรื่องของ burden of disease หรือเราเรียกว่า BOD นะฮะเสร็จแล้วมาได้รับทุนสนับสนุนก็จากมหาเศรษฐีบิลเกตกับเมลินดาเกตฟาวเดชั่นเนี่ยเขาก็ให้ทุนสนับสนุนในการเก็บข้อมูลแล้วก็ทำอย่างนี้นะฮะก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าสมมุติว่าเราจะดูเรื่องของการตายนะฮะเราเรียกว่า year of life loss YLL นะฮะสมมุติเราอยากจะประเทศไทยอยากจะเทียบว่าเราจะทำยังไงให้ประชาชนอยู่ดีถามว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์นั้นเนี่ยควรจะมีอายุอยู่เท่าไหร่ก็บอกไม่ถูกนะอาจารย์เชกบอกว่าควรจะ120นะฮะเราก็ไม่รู้แต่ไอ้คนที่อยู่เกิน100มันก็ไม่เยอะหรอกนะฮะเราบอกว่าสาธารณสุขเราจะดูภาพใหญ่ภาพรวมแมคโครเราก็ดูประเทศไหนก็ได้ที่อายุเยอะๆสมมติในสายตาเราก็ถ้าไม่ญี่ปุ่นก็สแกนดิเนเวียผมก็ดูญี่ปุ่นนะฮะญี่ปุ่นอายุเฉลี่ยของคนเขาก็จะอยู่ประมาณ80 กว่าปีนะฮะแล้วประเทศไทยล่ะเฉลี่ยแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า year of life loss ของคนไทยโดยภาพรวมเนี่ยถ้าเราไปเปรียบเทียบกับประเทศที่อายุยืนเนี่ยมันก็จะเป็นช่องตรงนี้ที่เหลืออยู่แปลว่าเรามีช่องว่างที่เราพัฒนาระดับสุขภาพให้ประชาชนของเราอายุไปได้เหมือนเขานะฮะประเทศอื่นเป็นยังไงลองดูเพื่อนบ้านเราเมียนมาถอยมาแค่นี้นะฮะเลโซโทประเทศในแอฟริกาโอ้โห40 กว่าเท่านั้นเองโดยเฉลี่ยของเขานะฮะเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศก็จะมีช่องที่เราจะพัฒนาได้ซึ่งในภาพเฉลี่ยเราเรียกว่า year of life loss ซึ่งคนที่ตายก่อนวัยอันสมควรอาจจะมาจากเรื่อง infection disease อาจจะมาจากเรื่องโรคหัวใจอาจจะมาจากอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่นะทีนี้ลองถอยไปอีก1970ก็คือสัก40-50 ปีที่แล้วนะฮะปรากฏว่าณตอนนั้นประเทศที่ดีๆอยู่ก็เป็นสวีเดนนะฮะแต่จะเห็นว่าณตอนนั้นประเทศที่ดีขนาดนั้นเนี่ยก็ไม่ถึง80นะฮะแล้วญี่ปุ่นล่ะญี่ปุ่นตอนนั้นก็ใกล้ๆไล่เข้ามาใกล้แล้วนะฮะไทยยังอยู่ที่60นะฮะเพราะฉะนั้นใน 40-50 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ40 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยขยับระดับสุขภาพขึ้นมาคนอายุขัยเฉลี่ยขึ้นมา70 กว่านะฮะแล้วประเทศพม่าล่ะตอนนั้นก็อยู่แบบนี้นะฮะตอนนั้นประเทศที่แย่สุดเนี่ยไม่ถึง40นะฮะประเทศมาลีอยู่ในแอฟริกาอายุคนเฉลี่ยไม่ถึง40นะเพราะฉะนั้นในแต่ละประเทศเนี่ยเราก็เทียบกับตัวสแตนดาร์ดณขณะนั้นว่าโดยเฉลี่ยมนุษย์ควรจะมีอายุขัยเท่าไหร่แล้วเราก็ดูค่าเฉลี่ยในประเทศเราว่ามี year of life loss เท่าไหร่ในเชิงทฤษฎีเนี่ยไอ year of life loss มันก็จะมาจากว่าเราต้องไปไล่ดูกลุ่มโรคที่เป็นสาเหตุของการตายแล้วก็มานั่งไล่คำนวณว่าไอตัวโรคพวกนี้เราเจอ incident เท่าไหร่ prevalence เท่าไหร่หรือว่าอะไรเกิดโรคนานเท่าไหร่แล้ววิธีคำนวณจากแต่ละ source ของ data ก็จะทำให้ได้ค่าข้อมูลขยื่นไปขยื่นมาเล็กน้อยนะทีนี้พอโดยสรุปแล้วเนี่ยเราก็เอาไอข้อมูลว่าคนเด็กอายุ 0-5 ปีจะตายจากภาวะโรคนี้ได้มากน้อยเท่าไหร่คนอายุ 5-15 ปีจะตายจากโรคอะไรได้เท่าไหร่15-40หรืออะไรว่าเป็นทีละกลุ่มแล้วก็มาประมาณกันว่าในภาพรวมเนี่ยยิ่งคนอายุมากเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์โอกาสจะตายก็มากขึ้นเท่านั้นถูกไหมฮะถ้าเกิดผมอายุ30โอกาสที่ผมจะตายในปีหน้ามันก็จะน้อยหน่อยถ้าเกิดผมอายุ80โอกาสที่ผมจะตายเร็วๆนี้ผมก็จะสูงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นพอเอามาคำนวณดูไอ้คุณค่าของไอ้ตัวชีวิตแต่ละชีวิตถ้า80ตาย
อายุตายตอนอายุ80ก็ควรจะมีค่าหักออกไปจากตัวค่าเฉลี่ยของค่าที่เราสนใจเนี่ยไม่มากอะไรอย่างนี้เป็นต้นถ้าอายุ30 25อย่างเงี้ยตายสงสัยว่ามัน impact สูงเขาก็จะคำนวณในค่าตัวคูณมาแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาผมมองดูมีน้องๆเด็กๆอยู่อย่างนั้นอายุขนาดนี้เป็นช่วงที่ในตัวค่าของชีวิตเนี่ยมันสูงสุดเลยเราแข็งแรงร่างกายเราดีสมองเราดีทุกอย่างเราดีเราควรเรียนรู้อะไรได้มากที่สุดเราควรใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ที่สุดเราควรใช้ชีวิตที่มีความสุขสูงสุดได้นะฮะคำถามก็คือเราต้องรีเฟล็กตัวเองว่าเฮ้ยเราใช้ชีวิตแล้วเรามีคุณค่าหรือยังพอตัวเรามีคุณค่าเราสร้างคุณค่าให้กับคนรอบข้างให้กับสังคมอะไรได้มากพอที่มันจะเป็น potential ที่ควรจะเป็นตัวเราหรือเปล่าถ้าเรามองตัวเองด้อยค่าเราทำอะไรไม่ได้เลยเราไม่มีประโยชน์อะไรเราก็ไม่คิดจะทำอะไรให้กับใครในสังคมเลยถ้าเราเคารพตัวเองเราก็รู้สึกอยากจะทำสิ่งดีๆให้กับรอบๆข้างได้มากขึ้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่ว่าเขาก็เอามาหักด้วยตัว life function อันนี้ว่าถ้าเสียชีวิตในเวลาเท่านี้นะฮะทีนี้ต่อมาคนก็บอกว่าเฮ้ยแต่ว่าคิดเฉพาะคนตายอย่างเดียวก็ไม่ได้ยกตัวอย่างว่าสมมุติมีคนคนหนึ่งพออายุ40เนี่ยเกิดคาร์อุบัติเหตุแล้วก็ขาหักต้องตัดขาทิ้งทั้งสองข้างเลยนะฮะแม้ไม่ตายแล้วก็อยู่เป็นมนุษย์คนไทยอยู่ไปจนถึง70 กว่าปีอย่างนั้นเนี่ยแต่เขาก็บอกชีวิตมันก็ไม่ได้เต็มที่ตามอายุแล้วล่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็มาดูแบบนี้สมมุติญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้เมืองไทยเนี่ยอยู่แบบนี้แล้วถ้านับคนนี้นะฮะว่าเขาตั้งแต่อายุ40แล้วยังเสียคุณภาพชีวิตไปอย่างนั้นหมดนะฮะถ้านับคนไทยทั้งประเทศสมมุติมีคุณภาพชีวิตพออายุ40มีประเพณีโดนตัดขาทิ้งหมดทั้งประเทศก็จะทำให้คุณภาพชีวิตอันนี้เสียไปประมาณอย่างนี้หมดทั้งประเทศเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแต่ละคนหรือแต่ละกลุ่มในประเทศมารวมกันเนี่ยมันก็จะมีช่วงอายุซึ่งเราเป็นโรคนู้นโรคนี้แล้วทำให้ตัวคุณภาพชีวิตเราเกิดการพิการเราเกิดตาบอดเราเกิดอะไรคุณภาพชีวิตได้ไม่เต็มร้อยเราก็หาอะไรตรงนี้ต่อไปด้วยนอกจากที่เราตายก่อนวัยอันสมควรแล้วอันนี้เราเรียกว่า years of living with disability นะซึ่งแต่ละ disability เนี่ยเขาก็มีสูตรคำนวณว่าควรจะให้น้ำหนักกับมันเท่าไหร่นะฮะเช่นสมมุติว่าเป็นคนซึ่งเป็นหมันไม่สามารถมีลูกได้หลายคนก็บอกก็ใช้ชีวิตไปสิไม่เห็นมีอะไรเลยนะฮะแต่ว่าสำหรับคนที่เขาอยากจะมีเขาก็รู้สึกว่าชีวิตมันด้อยค่าลงแต่หักค่าไปเนี่ยจะเห็นว่า 1% มันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าคิดว่าถ้าสมมุติว่าเป็น fracture pelvis อันเนี้ยก็ 19% นะฮะ end stage kidney disease แล้วต้อง dialyze เนี่ยชีวิตอาทิตย์ละ3 วัน hemo dialyze เนี่ยไม่ต้องไปไหนมาไหนละมันก็หักไปเยอะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเราก็ลองมาดูว่าเอ๊ะแล้วที่ทั่วโลกเขาให้คุณค่ากับเรื่องตามันเท่าไหร่นะฮะถ้าเป็น distant vision แล้วมี moderate impairment เขาหักไป 3% นะฮะเพราะดังนั้นก็บางทีเราก็รู้สึกเราเป็นคนทำงานด้านตารู้สึกทำไมให้คุณค่ากับดวงตาเราน้อยจังแต่ถ้าเราไปเห็นเด็กสาวๆอายุ25แล้วก็ refractive error -200 -300 สายตาสั้นแล้วก็เด็กก็บอกไม่อยากใส่คอนแทคเลนส์บอกให้ใส่แว่นก็ไม่ใส่เดี๋ยวไม่สวยแล้วเขาก็อยู่ของเขาได้แล้วเขาก็แฮปปี้อยู่บางทีก็ถ้าไปมองในหลายๆมุมมองบางทีไอตัว moderate visual impairment หรือ severe visual impairment เนี่ยมันก็จะโดนหักประมาณนี้เราก็ไม่รู้ว่าไอคนที่เขาไปวัดเนี่ยเขาก็ไปวัดจากข้อมูลหลายๆอย่างแล้วก็ให้อย่างเราก็จะเห็นว่าไอ้blind ของเราซึ่ง blind ไม่ใช่ no light perception blind ในค่าเฉลี่ยก็คือว่า VA ต่ำกว่า 10-200 ทั้งต่อข้างเนี่ยนะฮะก็หักไปประมาณ 20% นั่นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่าในประเทศไทยมีคนไข้blindอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่สมมุติเซว่า 300,000 รายนะฮะเราก็เอาไปคูณในตัวนี้เราก็จะได้ค่าของ years of living with disability นะฮะค่าตรงนี้ก็จะเป็นนั่นส่วนไอ้คนที่อายุเกิน40แล้วมี presbyopia ดูมองใกล้ไม่ชัด
บางคนไม่รู้ว่าจะต้องใส่แว่นแล้วอะไรเขาก็บอกว่าหักไอ้ค่าคุณภาพชีวิตไป 13%นะไม่ใช่ 1.3% เท่านั้นเองนะเราก็จะเห็นค่าอย่างนั้นเสร็จแล้วเราก็จะมารู้จักไอ้คำที่เรียกว่า disability adjusted life year นะฮะก็คือไอ้ค่าตัวชีวิตที่มันหักคิดมารวมหมดละรวมทั้ง years of living with life loss year of life loss ที่ตายก่อนเวลาสมควรบวกกับยังไม่ตายแต่มีชีวิตอยู่ด้วยความพิการหรือมีความทุกขเวทนาอะไรก็แล้วแต่นะฮะวิธีคิดอันนี้ดูตัวในกระดานก็จะรำคาญตัวเลขตัวอักษรหน่อยนะฮะเขาก็จะคิดไปตามเป็นฟังก์ชันนะฮะถ้ายังจำคณิตศาสตร์ที่เรียนชั้นมัธยมได้ไอ้วงเล็บข้างหลังนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ว่าไปตามสาเหตุของโรคว่าไปตามเพศตามอายุว่าไปตาม duration ที่มันจะเกิดเนี่ยมันก็คำนวณในทางคณิตศาสตร์ได้แล้วเอาทั้งหมดมารวมกันนะฮะเพราะฉะนั้นในทางคณิตศาสตร์เขาก็จะไปดูว่า year of life loss คนในประเทศนี้สาเหตุการตาย20อันดับ30อันดับ50อันดับแรกเกิดจากอะไรบ้างแล้วตายเสียชีวิตไปก่อนวัยอันสมควรเท่าไหร่คูณจำนวนคูณด้วยไอ้ฟังก์ชันว่าตายตอนอายุเท่าไหร่พวกนี้ไปนะฮะเราก็จะคำนวณว่าผลกระทบของทั้งประเทศเนี่ยว่าyear of life loss เป็นเท่าไหร่ทีนี้เรามาดูข้อมูลทั่วโลกนะฮะทั่วโลกเราก็จะพบว่าคนส่วนใหญ่นะฮะก็จะตายครึ่งหนึ่งของโลกเนี้ยก็จะตายหลังอายุ60นะแล้วก็ที่เหลือก็จะมีตายอายุน้อยบ้างอายุปานกลางบ้างนะฮะเสร็จแล้วเราก็มาดูว่าถ้าเราแบ่งแยกตามประเทศต่างๆนะฮะเราก็จะเห็นว่าอันนี้สีไม่ดีสีมันกลับกันนะฮะสีน้ำเงินในช่องนี้เป็นพวกอายุน้อยนะฮะถ้าเป็นประเทศที่ยังไม่เจริญก็คนอายุไม่เท่าไหร่มันมีโอกาสตายสูงในขณะที่คนที่เจริญแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไปตายตอนอายุแก่ๆนะทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นลักษณะพวกนี้ก็บอกความเจริญของประเทศต่างๆได้นะเช่นเดียวกัน years of living with disability เขาก็จะดูจำนวนของเคสดูว่า disability นั้นเนี่ยควรจะให้น้ำหนักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ดูว่ามันจะเกิด disability ไปนานเท่าไหร่เหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าผมจะต้องโดน below knee amputation อย่างเงี้ยมันก็จะมีช่วงที่ amputate เสร็จแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยเดินอะไรไม่ได้เลยชีวิตตอนนั้นค่ามันก็จะแย่แต่ว่าเมื่อผมไป rehabilitation แล้วเขาใส่ขาเหล็กไว้ละผมก็อาจจะไปวิ่งมาราธอนได้นะฮะค่า disability มันก็จะลดไปเยอะเลยอย่างนั้นเป็นต้นมันก็จะมีสูตรคำนวณต่างๆตามฟังก์ชันอย่างที่ว่านี้นะฮะเสร็จแล้วแนวคิดอันต่อไปก็คือว่าคนเราเหมือนเมื่อกี้เราพูดว่าคนเรามันไม่ได้มีโรคเดียวนะฮะสมมุติว่าเราเป็นเบาหวานก็มามีรวมทั้งเป็นโรคไตวายเป็นโรคตามองไม่เห็นเป็นอะไรด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาจำนวนตาบอดทั้งหมดเอาจำนวนคนเบาหวานทั้งหมดอะไรมามันก็จะมีบางส่วนซ้ำซ้อนกันบางส่วนไม่ซ้ำซ้อนกันหลักการคิดก็คือว่าอันไหนซ้ำซ้อนกันก็ให้รู้นะเวลาคิดอย่าไปนับซ้ำนะก็คืออย่างนั้นแนวคิดก็เป็นอย่างนั้นทีนี้เพราะฉะนั้นก็นึกภาพว่าคราวนี้เวลาเราคิดเนี่ยเราก็จะต้องคิดทุกโลกทุกอะไรกลุ่มโลกเท่าที่เรามีอยู่เลยเพื่อไม่ให้ตกหล่นขาดตกบกพร่องเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีคิด3กลุ่มแบบนี้กลุ่มที่1ก็เป็นพวกโรคติดต่อทั้งหลายแล้วก็รวมทั้งโรคเกี่ยวกับแม่และเด็กรวมทั้งโรคเกี่ยวกับขาดสารอาหารเป็นพิษอะไรพวกนี้เป็นด้วยก็เป็นกลุ่มที่1นะฮะถ้านึกภาพออกไอ้ประเทศไหนที่มันจะเป็นโรคเกี่ยวกับโรคกลุ่มที่1แล้วมี mortality สูงมีmorbidity สูงก็จะเป็นประเทศด้อยพัฒนาทั้งหลายถูกไหมฮะกลุ่มที่2ก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับ non communicable disease นะฮะซึ่งเช่นพวกเบาหวานความดันโลหิตสูงพวกนี้มันก็จะเป็นโรคที่ยิ่งประเทศพัฒนาเพิ่มตัวโรคพวกนี้ก็จะโผล่ออกมาเพิ่มนะฮะกับกลุ่มที่3ที่อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับใครเขาก็จะเป็นพวก injury ขึ้นมาเราก็จะเพื่อไม่ให้ขาดตกบกพร่องเราก็จะมองพวกนี้3กลุ่มแล้วก็ค่อยๆนับโรคต่างๆที่เป็นรายละเอียดเกี่ยวข้องเข้ามารวมกันนะฮะแล้วก็คำนวณไปว่าไอตัวชีวิตมนุษย์ซึ่งยังมีคุณค่าโดยรวมอยู่เนี่ยมันเป็นแบบนี้
ทีนี้ก็ผมก็โชว์ให้ดูว่า เพราะว่าทั่วโลกเนี่ยจะได้รับทุนสนับสนุนของมูลนิธิบิลเกตแอนด์เมลินดาเกตเนี่ยสนับสนุนให้ทำข้อมูลพวกนี้เพราะเขาเชื่อว่าไอ้ข้อมูลพวกนี้จะช่วยกำหนดการใช้ทรัพยากรได้ดีขึ้นนะฮะเขาก็ทำไปมันก็จะมีรีพอร์ตออกมาอยู่ใน Lancet ถ้าใครสนใจก็ไปค้นคว้าอ่านได้นะฮะเขาก็เก็บข้อมูลมาเป็นระยะมาเรื่อยๆนะฮะทีนี้ข้อมูลสำคัญของปี 2010 เนี่ยเขาก็บอกว่าทั่วโลกเนี่ยมีค่า Daily Disability Adjusted Life Year ก็คือว่าตัวช่วงชีวิตที่สูญเสียไปเพราะตายก่อนวัยอันควรบวกกับค่าที่คำนวณแล้วจากไอตัวภาวะdisability อะไรทั้งหลายแหละความเป็นโรคความเป็นอะไรแล้วคูณบวกเข้ามาแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ยทั่วโลกประชากรโลกตอนนี้เท่าไหร่นะเกิน 7,000 ล้านแล้วนะฮะแต่ปรากฏว่าใน1ปีเนี่ยมีค่าความเสียหายจากการตายก่อนวัยอันควรการdisability อะไรทั้งหลายเนี่ย 2,490 ล้านก็ราวๆ 2,500 ล้านคนปีนะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าต่อให้คนในโลกอยู่เท่านี้แต่ว่ามันเสียตรงนี้ไปโดยที่มันน่าจะสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้อยู่อันนั้นก็เขาก็จะมองว่ามันเป็นภาระหนักต่อการสูญเสียของโลกนี้เป็นอย่างยิ่งนะฮะหรือถ้ามาเทียบให้คิดง่ายๆก็ต่อคน 1,000 คนเนี่ย1 ใน 3มันก็จะเสียไป1 ปีไปแล้วนะฮะทีนี้พอมาดูรายละเอียดของมันเนี่ยปรากฏว่า2 ใน 3ของไอ้สิ่งที่เสียไปเนี่ยมันเป็นจากสิ่งที่เสียไปจากการตายก่อนวัยอันควรนะฮะแล้วแค่1 ใน 3มันก็เป็นมาจากไอ้ตัวความสูญเสียที่เกิดจากโรคอะไรต่างๆซึ่งยังไม่ตายแต่มี disability